เอาละครับวันนี้เรามานั่งถามมาชีนย้อนเวลากลับไปยุคหนึ่งกันยุคที่แบบโอ้โหความทรงจำดีๆของพวกเรานี้อัดแน่นอยู่เต็มไปหมดเลยมาคำถามแรกเลยนะ เคยเป่าตลับเกมไหมครับฟู่ฟู่แบบหวังสุดใจเลยนะว่าเป่าแล้วเกมมันจะติดอะเป็นเหมือนพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะเด็กยุคนั้นคือต้องทำทุกคนอะใช่ปะล่ะหรือข้อนี้เคยไหมครับนั่นหลังขดหลังแข็งอะพับดาวกระดาษดวงเล็กๆๆๆใส่โหลแก้วให้เต็มเอียดเลยนะก็เพื่อจะเอาไปให้ใครบางคนเป็นของขวัญไงถ้าเกิดว่าพยักหน้ากับคำถามเมื่อกี้ยินดีด้วยครับไม่ต้องสงสัยเลยเราคือเพื่อนกันคือคนรุ่นเดียวกันแน่นอนโอเคทิปย้อนอดีตของเราวันนี้เนี่ยนะเราจะไปดูอะไรกันบ้างเราจะเริ่มจากอาณาจักรหลังเลิกเรียนของพวกเราก่อนเลยแล้วไปดูซิว่ายุคอนาล็อกเนี่ยเขาจีบกันยังไงต่อด้วยภาพและเสียงที่ยังติดอยู่ในหัวเราจนถึงทุกวันนี้และสุดท้ายความสุขแบบที่ไม่ต้องออนไลน์มันเป็นยังไงมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยอาณาจักรหลังเลิกเรียนของพวกเราคือโลกหลังเสียงออดเลิกเรียนดังเนี่ยนะกระเป๋านักเรียนของเรามันไม่ได้มีแค่หนังสือเรียนไงแต่มันเต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าที่แบบพร้อมจะหยิบออกมาอวดเพื่อนได้ตลอดเวลาโหดูลิสต์นี่สิจำกันได้ไหมครับเนี่ยคือมันเป็นไอเทมวัดความเฟี้ยวเลยนะตอนนั้นน่ะใครมีของพวกนี้นะโอ้โหถือว่าเท่สุดในห้องต้องพกไปโรงเรียนอวดเพื่อนน่ะโดยเฉพาะไอ้พวกที่ต้องแหบเล่นตอนครูเผลอเนี่ยตัวดีเลยและแน่นอนทามาโกจิโอ้โหนี่คือสุดยอดความท้าทายเลยนะคือมันเป็นสัตว์เลี้ยงดิจิตอลที่เราต้องดูแลอย่างดีมากๆต้องแอบกดปุ่มป้อนข้าวป้อนน้ำกันใต้โต๊ะเรียนเลยนะบอกเลยว่าลุ้นกว่ารอฟังผลสอบอีกพอถึงตอนพักเที่ยงนะก็ได้เวลาปลดปล่อยพลังแล้วตั้งวงดีดลูกแก้วกันเอาการ์ดดราก้อนบอลใบใหม่มาอวดกันหรือถ้าวันไหนโชคดีได้เข้าห้องคอมนะปิกาจูวอลเลย์บอลเนี่ยแหละครับคือสวรรค์ของเด็กยุคนั้นเลยพอเล่นกับเพื่อนจนหนำใจแล้วนะก็มาถึงเรื่องหัวใจกุ๊กกิ๊กกันบ้างยุคอานาล็อกแห่งความรักครับคือยุคที่การจะบอกชอบใครสักคนเนี่ยโอ้โหมันใช้ทั้งความกล้าความพยายามมากกว่าแค่พิมพ์แล้วกดส่ง DM ไปเยอะเลยล่ะเส้นทางการจีบของคนยุคนั้นเนี่ยมันมีสเต็ปนะมีขั้นมีตอนมากต้องเริ่มจากการส่งกระดาษแผ่นเล็กๆที่เราเรียกว่าบัตรจีบใช่ป่ะแล้วก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีไปขอให้เขาเขียนเฟรนด์ชิพให้หรือถ้าใครแบบแอดวานซ์หน่อยนะก็ต้องไปพึ่งเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างเพจเจอร์กับตู้โทรศัพท์สาธารณะนั่นแหละครับแต่ที่พีคสุดๆเลยนะคือการส่งข้อความผ่านเพจเจอร์นี่แหละลองนึกภาพตามนะครับเราต้องโทรไปหาโอเปอเรเตอร์ที่ call center แล้วก็ต้องกระซิบกระซาบบอกเขาว่าจะฝากข้อความจีบคนที่เราชอบว่าอะไรโหเป็นโมเมนต์ที่แบบทั้งอายทั้งเขินทั้งลุ้นปนกันไปหมดเลยแต่ที่สุดของแจ้เลยนะที่สุดของความสัมพันธ์ในยุคนั้นก็คือการได้เขียนสมุดเฟรนด์ชิพให้กันนี่แหละครับมันไม่ใช่แค่การเขียนข้อความธรรมดานะแต่มันคือการทุ่มเทตั้งใจตกแต่งด้วยปากกาสีปากกากากเพชรติดรูปสติกเกอร์ที่ไปถ่ายด้วยกันมามันคือบันทึกความทรงจำที่มีค่ามากๆเลยนะโอเคนอกจากเรื่องความรักแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ยังโคตรจะชัดเจนอยู่ในความทรงจำของพวกเราเลยก็คือภาพและเสียงแห่งวันวานเป็นประสบการณ์ที่แบบแค่หลับตานะก็ยังนึกออกเลยแค่ได้ยินเสียงนี้ตืดตืดตืดคลืดแช่รู้เลยใช่ไหมครับเสียงต่ออินเทอร์เน็ต 56K ในตำนานไงที่มันมาพร้อมกับกฎเหล็กประจำบ้านเลยนะว่าห้ามใครยกหูโทรศัพท์เด็ดขาดไม่งั้นเหรอเน็ตรูดทันทีส่วนเรื่องฟังเพลงนะก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันเลยคือจากยุคที่เราต้องนั่งเฝ้าวิทยุรอจังหวะกดอัดเพลงโปรดลงเทปแคสเซ็ตแล้วถ้าเทปมันยืดนะก็ต้องเอาดินสอมาหมุนจนมาถึงยุคดิจิตอลยุคแรกๆกับโปรแกรมในตำนานอย่าง Winamp ที่เราต้องมานั่งจัดเพลย์ลิสต์ MP3 ของตัวเองแล้วก็เลือกสกินเท่ๆมาอวดกันและนี่เลยเสร็จของมันต้องมีแห่งยุค Pop Culture ครับบอกเลยนะใครไม่มีของพวกนี้เนี่ยคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะไม่ว่าจะเป็นนิตยสารวัยรุ่นที่ต้องซื้อมาเช็คดวงความรักสมุดจดเนื้อเพลงที่ต้องมีไว้ให้เพื่อนยืมลอกหรือบัตรเช่าวิดีโอที่ใช้กันจนยับเยินไปข้างหนึ่งและแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องความสุขที่ไม่ต้องออนไลน์เป็นความรู้สึกที่บางทีเราอาจจะหลงลืมมันไปแล้วก็ได้นะในยุคที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันตลอดเวลาแบบนี้ประโยคนี้อาจจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดของยุคนั้นเลยก็ได้นะที่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่มันคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเราคือถึงแม้จะไม่ได้เชื่อมต่อกันตลอดเวลาแต่หลายคนกลับบอกว่า
นั่นแหละคือช่วงเวลาที่แฮปปี้ที่สุดแล้ว ก็เพราะว่าการเชื่อมต่อของพวกเราในตอนนั้นน่ะมันไม่ได้ผ่านหน้าจอไง แต่มันคือการได้เจอหน้ากันจริงๆ ได้หัวเราะด้วยกันเล่นด้วยกันแบ่งปันประสบการณ์กันตรงหน้าเลย ความทรงจำทุกอย่างมันเลยจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปโพลารอยด์ที่สีอาจจะซีดไปบ้างแล้ว หรือของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่บางคนยังเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้ และก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ว่า ความทรงจำไหนในยุค 90 ที่มันยังชัดเจนและน่าจดจำที่สุดสำหรับแต่ละคน ลองนึกย้อนกลับไปดูนะครับ บางทีเราอาจจะเจอเรื่องราวดีๆที่ซ่อนอยู่ แล้วก็เผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ